รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยพวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันพิชิตสู่จุดหมายอันกว้างไกลสร้างแรงบันดาลใจไขว่คว้าประสบการณ์พวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันสานฝันสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่เพิ่มพูนเรื่องวิชาเตรียมพร้อมความมั่นใจสู่เส้นทางมหาลัยในฝัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยน้องๆน่าจะได้ติวไปแล้วนะครับกับข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์นะครับกับครูพี่ฟิลอภิชัยใจจิตนะครับแต่วันนี้นะครับ EP ที่ 2 พร้อมแล้วถ้าน้องๆพร้อมแล้วเหมือนกันก็ไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีครับน้องๆครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับพบกับครูพี่ฟิวนะครับในวิชาฟิสิกส์ A-Level นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับพี่ฟิวจะมาสอนน้องๆครับในหัวข้อของตัวเก็บประจุนะครับน้องๆครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ www.etvthai.tv นะครับโหลดมาแล้วก็เริ่มเรียนกันได้เลยนะครับผมนะฮะน้องๆครับวันนี้นะครับที่พี่ฟิวอยากจะนำเสนอนะครับก็คือในเรื่องของการต่อตัวเก็บประจุซึ่งมันเป็นหลักการง่ายๆแต่ทุกคนมองข้ามเรามาดูกันดีกว่าครับในวงจร1วงจรเนี่ยนะครับมันก็จะมีความหลากหลายมากๆในวงจรไฟฟ้าซึ่งบางวงจรมันก็ต้องใช้ตัวเก็บประจุนี่แหละครับหลายๆตัวเนี่ยมาต่อกันซึ่งการต่อตัวเก็บประจุในหลักการเนี่ยจะมีอยู่2หลักการด้วยกันครับคือ 1. การต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนะครับอนุกรมนะฮะเด็กๆเติมเข้าไปในช่องได้เลยนะครับอนุกรมส่วนอีกหลักการหนึ่งครับก็คือแบบขนานนี่นะครับแบบขนานอนุกรมกับขนานอนุกรมต่อยังไงก่อนต่อครับน้องๆครับอยากจะชวนน้องๆมาดูสัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุก่อนตัวเก็บประจุเนี่ยสัญลักษณ์จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับหน้าตาเป็นอย่างนี้มีขีด2ขีดที่เท่ากันครับน้องๆครับมีขีด2ขีดที่เท่ากันแบบนี้เขาเรียกตัวเก็บประจุมีหน้าที่สะสมประจุคิดถึง power bank ไหมสะสมประจุนะครับพอหนูเอาไปชาร์จโทรศัพท์ก็เกิดการคายประจุโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลักการของการต่อนะครับของตัวเก็บประจุเรามาดูกันดีกว่าตัวแรกครับถ้าต่อแบบอนุกรมเนี่ยคือเป็นการต่อในลักษณะแบบแถวยาวครับเรียงต่อกันครับเราจะเขียนสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้2อันประกบกันจริงๆหนูสามารถต่อเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6ยาวไปแบบนี้ก็ได้นะครับน้องๆนะครับก็ไม่ว่ากันแต่ว่าข้อสอบคงไม่ต่อแบบโอ้โหเป็น10ให้น้องๆหรอกจริงไหมนะครับก็อาจจะต่อแบบสั้นๆให้น้องเป็นหลักการง่ายๆนะครับเราจะเรียกตัวแรกว่า C1 นะครับ C1 สัญลักษณ์คือ C1 ตัวเก็บประจุตัวที่1 C2 ตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับเป็นค่าความจุประจุทีนี้ครับมันก็จะมีประจุไหลเข้ามาครับเป็น Q ครับขอเรียกมันว่า Q รวมเสร็จแล้วมันก็จะมาเก็บเป็น Q1 Q2 แบบนี้นะครับนี่ก็คือเป็นค่าของ Q นะครับมีประจุไฟฟ้าไหลเข้ามานะครับส่วน C คือค่าความจุนะครับค่าความจุเอาละครับหลักการมีอะไรบ้างพี่ฟิลสรุปเป็นข้อๆให้แล้วกัน 1. ลักษณะของการต่อแบบนี้ครับตัว Q ประจุของมันจะเท่ากันทุกอันครับไม่ว่าจะเป็น Q1 หรือ Q2 เท่ากันหมดใส่มัน10ก็10หมดโอเคไหมส่วนเบอร์2ครับหลักการต่อไปคือ V รวมความต่างศักย์รวมจะไม่เท่ากันครับทั้ง V1 ตรงนี้และ V2 ตรงนี้ความต่างศักย์ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันถ้าหนูอยากหาความต่างศักย์รวมให้หนูเอา V1 บวก V2 แบบนี้นี่คือหลักการเบอร์2ค่อยๆไปนะ
หลักการเบอร์3ครับหลักการเบอร์3คือถ้าหนูอยากจะหาค่าความจุไฟฟ้ารวมหรือที่เขาชอบเรียกกันว่าค่าความจุสมมูลเนี่ยใช้สูตรว่า1ส่วน C รวมเท่ากับ1ส่วน C 1บวก1ส่วน C 2แล้วก็บวกไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าน้องจะบวกไปกี่ตัวนี่คือสูตรเบอร์3แต่ถ้าเกิดใครมาใช้แบบนี้มันช้าครับมันไม่ทันเขาเรียกว่ามันไม่ทันเวลาสอบถ้าหลักการจริงๆเป็นแบบนี้ถ้าเบอร์3ตัวนี้นะหนูอยากจะหาค่าความจุรวมเร็วๆนะให้หนูใช้สูตรลัดครับคือสูตรผลคูณหารผลบวกดูนะเอา C 1คูณ C 2หารด้วย C 1บวก C 2ครับหนูก็จะได้ค่าความจุรวมมาเลย C รวมมาเลยทันทีเดี๋ยวเข้าบ้ากันเป็นสูตรลัดนะครับน้องๆครับทำความเข้าใจกันก่อนนะมันมีอีกแบบหนึ่งคือแบบขนานวาดรูปก่อนแบบขนานนี่ขนานบนกับขนานล่างเป็นคู่ขนานกันแบบนี้ C 1 C 2ก็เหมือนเดิมครับค่าความจุของประจุเหมือนเดิม C 1 C 2ทีนี้ครับเวลาเราปล่อยคิวเข้ามาครับปล่อยเข้ามาคิวร่วมมาทางนี้เส้นนี้มาตามเส้นสายแบบนี้นะครับตามเส้นสายแบบนี้นะเป็นคิวรวมก็จะมีขาขึ้นกับขาลงแบบนี้มีคิว1แบ่งประจุขึ้นไปคิว2แบ่งประจุลงมาเห็นไหมมีการแบ่งประจุทั้งบนทั้งล่างหลักการของมันสรุปให้ง่ายๆมี3ข้อเช่นกัน 1. ความต่างศักย์ตัวบนกับตัวล่าง v บนกับ v ล่างเท่ากันบนก็เท่าล่างก็เท่าถ้าต่อแบบขนานกันนะครับถ้าต่อขนานกัน v เท่าก็ใส่เลยครับอันแรกคือ v รวมเท่ากับ v 1เท่ากับ v 2เท่ากันหมดเห็นไหมครับพี่สรุปเป็นข้อที่1นะอะไรเท่ากันสรุปเป็นข้อที่1หมดสิ่งที่เท่ากันนี่แหละมักจะเป็นสิ่งที่ต้องหาก่อนในข้อสอบ2ครับถ้าหนูจะหาคิวรวมหนูไม่สามารถบอกว่ามันเท่ากันได้เพราะมันแบ่งขึ้นบนกับขึ้นล่างดังนั้นเวลาเราหาคิวรวมครับเกิดจาก Q1 บวก Q2 ครับแบบนี้นั้นหลักการตัวที่3นี่คือถ้าหนูจะหา C รวมครับบวกกันได้เลย C 1บวก C 2บวกไปเรื่อยๆครับจนกว่าหนูจะหมดสติตายก็ได้ลูกนะครับบวกยาวไปเลยครับนี่คือการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมกับขนานทีนี้เขาเรียกว่าให้สูตรเทพไปแล้วกันนะครับสูตรเทพนะครับไม่ใช่อมเทพสามตาเรามาโดนใจนะน้องนะฮะเป็นสูตรเทพคือไม่ว่าจะเป็นอนุกรมหรือขนานเนี่ยสุดท้ายมาแล้วครับถ้าหนูอยากจะหาคิวรวมเราอาจจะใช้สูตรว่า QCV ได้นี่ครับ QCV ได้อะไรคิดอะไรไม่ออกนะครับเรามาจบกันด้วยสูตร QCV ก็ได้นะครับได้หมดทั้ง2ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นอนุกรมหรือขนาน QCV จะ Q รวม C รวม V รวม Q1 C1 V1 แล้วแต่น้องจะใส่ตัวห้อยนะครับได้หมดนะครับเรียบร้อยลองดูสิครับว่าคอนเซปต์ไหนทุกคนหลงลืมกันไปบ้างนะครับอนุกรมตัว C เป็นไงเศษ1ส่วน C เห็นไหมถ้าสูตรลัดก็จะเป็นผลคูณหารผลบวกส่วนขนานครับก็จะมี v รวมที่เท่ากันแล้วก็จะหา c ก็คือเอามาบวกกันยาวๆไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำข้อสอบหนูจะต้องแยกให้ออกว่าตอนนี้ข้อสอบต่ออนุกรมหรือต่อขนานหรือว่าข้อสอบข้อนั้นต่อแบบผสมกันหมดโอเคนะฮะมาครับน้องๆครับเรามานำเสนอกันที่ข้อที่1กันดีกว่าข้อที่1ครับเขาบอกว่าตัวเก็บประจุ2ตัว1ไมโครฟารัดแล้วก็3ไมโครฟารัดต่ออยู่กับความต่างศักย์12โวลต์ดังรูปเลยจงคำนวณหาประจุที่อยู่ในตัวเก็บประจุ1ไมโครฟารัดนี่น้องๆจะเห็นหน่วยแบบน่าสนใจมากครับหน่วยแบบออกเสียงแล้วมันดูแบบฟินนะฮะน้องๆไมโครฟารัดหน่วยไมโครฟารัดตัวนี้นะครับเป็นหน่วยของตัว C ครับ C เบอร์1และ C เบอร์2เป็นค่าความจุประจุหน่วยเป็นไมโครฟารัดนะครับทีนี้ความต่างศักย์12โวลต์เห็นไหมครับมันก็จะมีเหมือนแบตเตอรี่ตรงนี้12โวลต์เป็นไฟฟ้ากระแสตรงเห็นไหมครับ12โวลต์จงคำนวณหาตัวเก็บประจุจงคำนวณหาประจุน้องครับคำนี้น่าสนใจจงคำนวณหาประจุ
ถ้าเวลาคำนวณหาประจุแสดงว่าโจทย์กำลังถามหาตัว Q ครับที่อยู่ในตัวเก็บประจุ1ไมโครฟาราดแสดงว่าถามหา Q 1ทันไหมหลักการอนุกรมครับอย่าลืมคอนเซปต์ครับเมื่อมันปล่อยประจุมาเนี่ย Q รวมเนี่ยมันจะเท่ากับ Q 1และมันจะเท่ากับ Q 2ถูกไหมฮะมันจะเท่ากันเป็นสายยาวนี่คือคอนเซปต์นี่ไม่ได้ทำโจทย์นะครับสรุปคอนเซปต์ก่อนหนูไม่ต้องรีบครับการนำข้อสอบเนี่ยทำได้1ข้อคะแนนก็ค่อยๆมานะครับทีนี้ครับเริ่มต้นดีกว่าเรามาดูตอนที่1กันตอนที่1ครับพี่ฟิวเนี่ยจะต้องดูว่าเป็นต่อแบบอนุกรมหรือขนานอนุกรมชัวร์ป้าบดูสิต่อเป็นสายยาวขนาดนี้ดังนั้นครับถ้าพี่จะหา C รวมหรือค่าความจุรวมพี่ก็แค่จับมันมาทำอะไรกันเอาผลคูณหารผลอะไรผลบวกในกรณี2ตัวครับสูตรลัดไปเลยนะครับสูตรลัดไปเลยในกรณี2ตัวนะใส่ไปเลย C1 คูณ C2 ส่วนด้วย C1 บวก C2 แทนค่าอย่างบ้าคลั่งครับน้อง C1 คือ1 C2 คือ3 C1 คือ1บวกอีก3เรียบร้อยน้อนตั้งสติดีๆนะไม่ต้องหาคอลนอนะแทนปั๊บออกเลยดังนั้น C รวมของทุกท่านครับก็จะออกมาเท่ากับ3คูณ1ได้3 4คูณ1ได้4ไมโครฟาราดดูสัญลักษณ์นะครับไมโครจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้หางยาวๆไมโครฟาราดตัว C มาละทีนี้ตอนที่2ครับพี่ฟิลเนี่ยจะมุ่งหน้าครับไปหา Q รวมนี่เรามีของรวมมาแล้วงั้นตอนที่2ก็ต้องเป็นของรวมคิดแบบของรวมจำสูตรนี้ได้ไหม QCV นี่ QCV ท่องง่ายดี QCV นี่ Q ขอให้รอเรือนะครับรวม C รวมแล้วก็ V รวมน้องๆ Q รวมพี่ใส่เป็นอะไรไม่ใส่นะครับบางคนใส่นะครับระวังผิดนะ C รวมครับคือ3ส่วน4 V รวมครับน้องๆ12โวลต์นี่ไง12โวลต์เพราะเราคิดของรวมไงเราต้องคิดเป็นภาพใหญ่ภาพรวมขออนุญาตตัดเลขครับแม่4 1 4 4 3 12ตอนนี้พี่ฟิวจะได้เป็น339นะ9ไมโครไม่ฟาราดแล้วนะครับ9ไมโครคูลอมหน่วยของประจุครับเป็นหน่วยของคูลอมนะครับคูลอมไมโครคูลอมพี่ฟิวแล้วเขาถามมาตัวQ1 ไม่ใช่เหรอแล้วเราเอา Q รวมมาทำไมน้องอย่าลืมคอนเซปต์ Q รวมเนี่ยมันก็จะเท่ากับ Q1 ไงดังนั้นข้อสอบข้อนี้ก็ต้องตอบว่า9ไมโครคูลอมนะครับจบแล้วครับคำตอบคือข้อ2เนี่ยง่ายมากครับง่ายไหมง่ายน้องๆผ่านนะโอเคมาดูต่อครับข้อ2ครับวงจรค่อนข้างที่จะดูอลังการขึ้นมานิดนึงสังเกตนะครับจริงๆดูจากรูปนี้น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นการต่อแบบไหนนะครับเป็นการต่อแบบไหนนะเป็นการต่อแบบขนานฮะแบบคู่ขนานเห็นไหมคู่ขนานมาครับกำหนดให้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับกระแสตรงครับมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า3โวลต์เขียนเข้าไปครับ3โวลต์ถ้ามีรูปมานี่ง่ายครับเขาวาดมาให้ละ C1 กับ C2 มีค่าความจุ20กับ30ไมโครฟาราดดังภาพ20ไมโครฟาราดกับ30ไมโครฟาราดดังภาพโอ้โหเอามือทาบอกนะครับเลขเยอะนะ20กับ30แล้วก็มี3โวลต์ข้างล่างถ้าตอบแบบขนานนะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราจะหา C รวมได้ง่ายมากแต่ตรงนี้ครับยังอ่านโจทย์ไม่หมดเลยถามหาพลังงานครับที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุทั้งหมดหน่วยเป็นจูลเมื่อกี้พี่ไม่ได้เสริมพลังงานให้เรานะนี่คือความคลาสสิกของข้อสอบของเรื่องตัวเก็บประจุครับคือให้เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วถามหาพลังงานสะสมครับซึ่งไอตัวพลังงานครับพี่เสริมให้แล้วกันนะจะหาด้วย3สูตรนี้ครับสูตรที่1นะครับเดี๋ยวนะฮะพลังงาน พลังงานของตัวเก็บประจุสูตรแรก
U U คือพลังงานครับเท่ากับ1/2นะครับ QV นี่คือสูตรแรกสูตรต่อไป U เท่ากับ1/2 Q กำลัง2ส่วน4นี่คือสูตรเบอร์2และสูตรเบอร์3 1/2 Q ขอโทษนะครับ CV ครับโทษทีนะฮะ CV กำลัง2นี่สูตรมันจะมีความคล้ายๆกันนะครับเด็กๆอันตรงนี้อาจจะต้องท่องจำนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีความคล้ายระวังมันผิดนะครับระวังมันผิดสูตรที่ออกบ่อยแล้วกันเอาที่มันออกบ่อยๆแล้วกันนะเอาที่มันออกบ่อยๆแบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยจำอะไรไม่ได้ขออันนี้แล้วกันนะครับเผื่อจะได้ช่วยชีวิตเราคือสูตรนี้มักจะออกบ่อยมากนะครับออกบ่อยมากหน่วยทุกอย่างเป็นจูลหมดเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้เขาถามว่าพลังงานเก็บสะสมของตัวเก็บประจุทั้งหมดแสดงว่าหนูจะต้องไปหา C รวมมาให้พี่ก่อนเอามาทำอะไรกันนะบวกกันแบบไหนนะอย่างเงี้ยได้ยังบุคคลบวกในใจเลยนะครับง่ายมากก็คือเอา C1 บวก C2 นี่เลยครับบวกกันแบบตรงๆนี่เลย20บวก30เรียบร้อยครับน้อนๆ20บวก30เป็น50หน่วยเป็นไมโครฟารัดเยอะนะ50ไมโครฟารัดเนี่ยนะครับทีนี้มันไม่ได้ถามครับว่า C รวมเท่าไหร่เขาถามหา U ครับคือพลังงานรวมงั้นสุดท้ายครับเรามาตบสเต็ปกันดีกว่าครับตอนที่1ไปละตอนที่2ครับเรามาตบสเต็ปท้ายกันดีกว่าหา U ใช้สูตรเลยครับ1/2 C V กำลัง2แล้วขอเน้นนะครับว่าขอเป็น C รวม V รวมนะรวมหมดเพราะเรามีของรวมเพราะว่ามันถามทั้งหมดไงถามทั้งหมดก็ต้องรวมหมดนะฮะ C รวมเท่ากับ50 V รวม3อย่าลืมกำลัง3โวลต์น้อนๆใจเย็นๆนะตัดหน่อยเหลือ25 9นะครับ339นะครับอย่ามา326นะฮะ339 9คูณ25ครับเป็นเท่าไหร่9คูณ25เป็นเร็วเท่าไหร่นะ2เนี่ยคูณอย่างนี้นะ9 5 45 9 2 18 19 20 22 225แต่ระวังครับหน่วยของมันเนี่ยเป็นหน่วยอะไรหน่วยไมโครฟารัดอย่าลืมนะคูณ10กำลัง6ด้วยนะระวังผิดนะทีนี้ครับบางคนเลื่อนจุดครับมันไม่มีช้อยเลื่อนจุดเลื่อนไปข้างหน้า2จุด1 2ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า2จุดก็จะเป็น 2.25 ครับคูณ10บวกอีก2แต้มเป็น10กำลัง4จูลตอบข้อ3เรียบร้อยครับง่ายไหมง่ายนิดเดียวครับแต่อย่าลืมแค่คอนเซปต์ว่าเขาตอบแบบไหนก็แล้วกันนะครับเรียบร้อยเรามาดูข้อ3กันดีกว่าเอาละรูปเริ่มซับซ้อนขึ้นแต่อย่าลืมนะครับยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่ยิ่งค่อยๆต้องอ่านนะครับบางคนเห็นโจทย์ยาวแล้วไม่เอาละยิ่งยาวยิ่งดีบอกทุกอย่างมาครับตัวเก็บประจุ C1 C2 C3 มีขนาดประจุคือ1ไมโครฟารัดเขียนก่อนแล้วกัน1ไมโครฟารัดเขียนแทรกเข้าไปในนี้นะครับ1ไมโครฟารัดแล้วต่อไป2ไมโครฟารัดต่อไป3ไมโครฟารัดครบเลย1 2 3นำมาต่อกับแบตเตอรี่ขนาด2โวลต์ดังวงจรทีเนี้ยตัวเก็บประจุทั้ง3เนี่ยยังไม่มีประจุอยู่ภายในครับเพราะยังไม่เกิดการชาร์จการอัดประจุเข้าไปเมื่อปิดสวิตช์ S น้องๆครับปิดสวิตช์คือเอาสวิตช์ S เนี่ยเชื่อมเป็นเส้นตรงแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมจากที่เหมือนเดิมเนี่ยพับลงมาปึ๊บปิดสวิตช์พอปิดสวิตช์ปึ๊บครบวงจรเป็นเวลานานพอที่จะเกิดสภาพสมดุลพลังงานไฟฟ้าครับมาอีกแล้วถามตัว U อีกแล้วที่สะสมครับในตัวเก็บประจุ C2 เขากำลังโฟกัสตรงนี้มีขนาดกี่ไมโครจูลว้าวมีขนาดกี่ไมโครจูลข้อนี้นะบอกเลยนะอ่อนไหวไม่อยากจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากจะเซตครับข้อนี้นะครับน่ากลัวมากถามอะไรเนี่ยแต่อย่าลืมนะคอนเซปต์คืออะไรถ้าต่อแบบนี้มันต่อเส้นบนเห็นไหม
ทุกคนขออนุญาตซูมนะเส้นบนนะต่ออนุกรมเส้นล่างต่อขนานแต่พอมันขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บข้างบนจะเป็นอนุกรมข้างล่างจะเป็นขนานนะแสดงว่า v เป็นไง v เป็นไง v เท่า v บนก็เท่า v ล่างก็เท่าหนู v อ่ะมัน2โวลต์แสดงว่าครูวาดรูปให้ดูอีกรอบนะครับพี่ฟิววาดรูปดูอีกรอบหนึ่งนะครับดูอีกรอบนะแสดงว่าเส้นบนเนี่ยครับเส้นเนี่ยทั้งแถบเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ2โวลต์เพราะมันคุมทั้งบนทั้งล่างไงงั้นขอวาดรูปอีก1รอบนะครับวาดใหม่คิดใหม่ทำใหม่นี่ปึ๊บอันนี้2ไมโครฟารัด3ไมโครฟารัดคุมด้วยความต่างศักย์2โวลต์เห็นไหมครับความต่างศักย์2โวลต์พี่ฟิวขอโฟกัสแค่เส้นบนนะเพราะโจทย์มันถามที่เส้นบนเนี่ยมันโฟกัสที่เส้นบนไงขอดูที่เส้นบนพอเส้นบนต่ออนุกรมอ่ะมา C รวมหน่อยดิ C รวมบนนะเดี๋ยวงงนะ C รวมบนก็ผลคูณหารผลบวกสุดรัดเอา2คูณ3หารด้วย2บวก3 2คูณ3กับ2บวก3 2 3 6ได้5หน่วยเป็นไมโครฟารัดเรียบร้อยเสร็จละทีนี้ครับพี่อยากรู้จังเลยครับว่าเส้นบนเนี่ยมันจะปล่อยประจุมาให้พี่เท่าไหร่คิวเส้นบนเนี่ยทีนี้เราจะหาคิวบนจากสูตร CV ถ้าบนก็ต้องบนหมด C บน V บนหมดบนให้หมดอยู่เส้นบนให้หมดอย่านอกใจไปเส้นล่างไม่เอาบนตลอดC บน C5 6 ส่วน 5 V บนคุมด้วยความต่างศักย์2โวลต์6 2 12 ส่วน 5หน่วยเป็นไมโครคูลอมเก็บไว้ก่อนนะสีบนมาคิวบนมาละเอาละครับเรียบร้อยดีคิวบนก็มีละน้องครับคิวบนกับไอตัวคิว2เนี่ยที่มันปล่อยให้ประจุตัวที่2เนี่ยก็จะเท่ากันใช่ไหมครับเพราะเป็นเส้นสายตรงคิวมันต้องเท่ากันทันไหมทีนี้มันโฟกัสครับหาพลังงานครับพลังงานไฟฟ้าที่ C2 พี่ขออนุญาตใช้สูตรครับ U เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับเศษ1ส่วน2นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปเลยกันจะได้ง่าย Q กำลัง2ส่วน 4ไหนๆก็มีข้อมูลของ Q แล้วมีข้อมูลของ C ละก็คงจะต้องเป็นสูตรนี้โอเคนะเรียบร้อยให้เวลาแทนค่าเล็กน้อยก็แล้วกันครับอยากจะดูสกิลของการคิดเศษส่วนของน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งแต่อย่าลืมนะห้อย2ด้วยนะครับเพราะเรากำลังโฟกัส U2 นะเอาไปใส่ไปเรื่อยนะตลกนะใจเย็นๆนะโอเคนะครับลองแทนค่าครับน้องๆลุยฮะมาครับมาเริ่มแทนค่ากันครับน้องๆนะครับ1ส่วน2นะครับอันนี้ไม่ต้องแทนนะครับ Q นะครับ Q ตอนนี้ก็ต้องเป็น Q อะไร Q2 นะครับ Q2 ก็ต้องใส่วงเล็บ12ส่วน5ยกกำลัง2 C2 นะครับ C2 ของทุกคนนะครับในโจทย์นะครับเป็น2ไมโครฟารัดทันไหมนะครับยกหน่อยนะครับยกหน่อยออกแรงนิดนึง12เป็น144 55 25ยกบนยกล่างนะครับส่วน2ตรงนี้กลับเศษเป็นส่วนนิดนึงครับนี่มัน2ส่วน1ขึ้นไปคูณนิดนึงดูภาพช้ากีฬามันนะได้1ส่วน2คูณ144ส่วน25วงเล็บ1ส่วน2ตัดได้ตัดนะครับถ้าไม่ตัดนี่คือโอ้โหเลขมันเยอะเกินนะครับตัดนะ2 1 2 2 74 2 2 4เป็น72นะครับ25คูณ2ครับก็จะได้เป็น72ส่วน50เอามือทาบอกเลขเยอะมากแต่ทุกคนเยิดทำอย่างนี้ครับจะไวคูณ2ทั้งเศษและส่วนนี่ใช้สกิลของวิชาคณิตศาสตร์เล็กน้อยนะครับทำไมถึงคูณ2ทั้งเศษและส่วนล่ะพี่มันจะได้เป็น100เท่าไหร่44ข้างบนนะส่วนกับ100เนี่ยครับส่วน100จะได้ดูง่ายๆว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งครับ
ก็คือเป็น 1.44 เลย 1.44 หน่วยเป็นไมโครจูลอย่าลืมนะครับหน่วยต้องเป็นไมโครจูลเพราะว่าเราไมโครมันตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่มีการเปลี่ยนหน่วยเลยไมโครตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตอบ 1.44 ไมโครจูลโอเคนะครับเรียบร้อยที่เหลือก็เป็นคณิตศาสตร์ครับจริงๆฟิสิกส์มันจบมาตั้งนานแล้วครับแต่คณิตศาสตร์เล็กน้อยก็แล้วกันนะครับก็เป็นการทวนความรู้คณิตศาสตร์ด้วยนะครับน้องๆเรียบร้อยครับตรวจสอบทบทวนนะครับอยากให้ตัวเองไปถึงจุดหมายเหมือนคนอื่นเราพยายามให้คิดบวกกับตัวเองไว้ตลอดค่ะว่าเรามาเพื่อตัวเองเราไม่ได้มาเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเองค่ะชื่อนางสาวสาลินีศรีสมบัตินะคะชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะปัจจุบันศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะคะเป็นนักกีฬามวยปล้ำทีมชาติไทยชุดซีเกมที่เวียดนามค่ะประเภทฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน68กิโลกรัมค่ะได้ไปแข่งที่เวียดนามนะคะคือเป็นซีเกมครั้งที่3ค่ะที่ไปแข่งได้เหรียญเงินนะคะจากแพ้เจ้าภาพไปค่ะเราก็สู้เต็มที่ทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนคอยเป็นกำลังใจแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะอยากให้ตัวเองไปถึงจุดหมายมีบ้างค่ะมีคนพูดใส่ดูถูกแล้วว่ากีฬานี้ไปได้ไม่ไกลไปก็ได้แค่ในระดับอาเซียนไปไม่ถึงระดับโลกหรือโอลิมปิกแต่คือเราเข้าใจในตรงนั้นแต่คือสิ่งที่เราทำตรงนี้มันในสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบอย่าไปฟังคำที่คนพูดติดลบเราพยายามให้คิดบวกกับตัวเองไว้ตลอดค่ะว่าเรามาเพื่อตัวเองเราไม่ได้มาเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเองค่ะอย่าไปคิดว่าคนรอบข้างหรือคนนอกสำคัญในชีวิตเราต้องให้ตัวเองยืนหนึ่งในชีวิตให้ได้ค่ะดั้งเดิมคือเป็นคนชอบกีฬาแล้วคราวนี้มีผู้ใหญ่คนหนึ่งคือเป็นพ่อของโค้ชค่ะคือพ่อของอาจารย์จิรวุฒิวิเชียรนะคะก็เห็นว่าหนูชอบกีฬาเขาก็เลยพาหนูไปที่สมัครที่โรงเรียนกีฬาค่ะครั้งแรกตอนม.1 ม.2 พ่อแม่อนุญาตเพราะเป็นห่วงมันไกลด้วยค่ะก็เลยให้ไปม.3 ค่ะก็เลยได้ไปเรียนไปก็ไม่รู้ค่ะเข้ากีฬามวยปั้มเลยค่ะครั้งแรกก็ซ้อมไปซ้อมมาค่ะระยะเวลา5 ปีที่เรียนก็ได้เก็บตัวตลอดแล้วก็อาจารย์เขาก็คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยบอกสอนการซ้อมด้วยแล้วก็การตามงานไปด้วยค่ะซ้อมเช้านะคะตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะตี 5ไปซ้อมจนถึง7 โมงครึ่งค่ะแล้วก็อาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปเรียนพอตอนบ่ายก็ประมาณบ่าย 2 ครึ่งค่ะแล้วก็เปลี่ยนผ้ากลับมาซ้อมเหมือนเดิมจนถึง2 ทุ่มค่ะเป็นแบบนี้นานค่ะแล้วก็ไปแข่งแล้วก็ได้คัดเพื่อที่โค้ชส่งคัดทีมชาติค่ะก็เลยได้ติดซีเกมครั้งแรกที่พม่าค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้แข่งนานาชาติแล้วก็ได้เหรียญเงินค่ะคือความฝันของตัวเองเลยคือว่าต้องทำให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการคือจุดมุ่งหมายคือเป้าหมายคือสิ่งที่เราฝันว่าเราอยากติดทีมชาตินะอยากไปต่างประเทศโดยที่ไม่ขอเงินพ่อแม่คือจุดนั้นคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำได้จนติดทีมชาติค่ะมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจว่าตัวเองซ้อมกีฬาได้เราก็ต้องเรียนได้ค่ะเราก็ต้องจบให้พร้อมเพื่อนถึงเราจะเรียนน้อยแต่เราต้องมีความที่ขยันตามงานสู่งานให้ครบแล้วก็อาจารย์คือเราเข้าหาอาจารย์ค่ะถึงเราไม่ได้เรียนเราก็เข้าหาอาจารย์คุยกับอาจารย์ตลอดถามเรื่องงานตลอดอาจารย์เขาก็เห็นใจที่ว่าเราซ้อมหนักแล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะตามงานก็ในส่วนของการฝึกซ้อมนะครับก็ทางมหาวิทยาลัยก็ได้สนับสนุนนะครับในเรื่องของงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมแล้วก็สนับสนุนในส่วนของการเรียนการสอนก็คือให้เวลาเรียนในส่วนของนักกีฬาที่ต้องไปทำการแข่งขันในระหว่างที่มีการเรียนการสอนนะครับ
แล้วก็หลังจากที่นักกีฬากลับมาก็ต้องติดตามงานกับอาจารย์ผู้สอนแต่ละรายวิชา ตั้งเป้าหมายว่าเล่นกีฬาแล้วไม่สำเร็จใช่ไหมคะแล้วก็พยายามที่จะดันตัวเองให้ได้ค่ะดันจนให้ถึงที่สุดถ้าไม่ไหวจริงๆก็เลิกค่ะก็ คือก็ผลักดันไปก็คือแบบมันก็มีบ้างอุปสรรคที่เราซ้อมแล้วเราเจ็บเหนื่อยท้อบางทีก็กดดันจากเพื่อนร่วมทีมมีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็พยายามบอกตัวเองให้คิดบวกเรามาทำหน้าที่ของเรามาซ้อมเรามาตั้งเป้าหมายว่าเราต้องมาคว้าเหรียญรางวัล ค่ะอยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะมัธยมหรือว่ากำลังเล่นอยู่หรือในมหาลัยตอนนี้นะคะอยากให้ทุกคนทุ่มเทเต็มที่กับตรงนั้นตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะสักวันหนึ่งครอบครัวเขาจะเข้าใจว่าเขาจะเห็นผลความสำเร็จของเราว่าสิ่งที่เราตั้งใจนั้นเขาจะได้เห็นว่าเราเอาเหรียญกลับมาให้เขาได้มีชื่อเสียงให้เขาได้แล้วก็เหมือนน้องๆที่กำลังจะฝึกซ้อมหรือว่าตามโรงเรียนธรรมดานะคะอยากให้ฝึกซ้อมแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองค่ะว่าตัวเองมาเล่นกีฬานี้เพื่ออะไรต้องการอะไรจากกีฬาที่เราจะเล่นไม่ว่าจะชนิดกีฬาไหนก็ตามนะคะขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะทีนี้เริ่มให้มันดูแอดวานซ์ขึ้นให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยกับเป็นการเป็นนักเรียนชั้นนำนะครับของรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับสิ่งที่พี่อยากจะมาให้น้องดูครับคือข้อนี้สังเกตข้อสอบนะครับนี่เป็นข้อสอบจริงๆนะครับที่เขาสอบเพิ่งสอบไปนะครับปี64นะฮะก็คือมีการต่อตัวเก็บประจุ C1 C2 ติดเป็นตัวแปรเห็นไหมครับดูมีความหลากหลายเห็นไหมติดเป็นตัวแปรคือบอกว่า C1 มีความจุเท่ากับ C งั้นตัวนี้คือ Cให้มาเป็น C นะไม่บอกด้วยว่า C คืออะไร C2 เท่ากับ 2C นี่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่6โวลต์ต่ออัดเข้ากับแบตเตอรี่6โวลต์ไว้ไต่แล้วแล้วมันต่อแบบอะไรครับคำตอบคือต่อแบบอะไรอนุกรมครับเดี๋ยวเขียนโน้ตไว้นิดนึงครับต่ออนุกรมพี่รู้ได้ไงมันเป็นสายยาวสายยาวไม่จำเป็นจะต้องต่อแบบนี้ก็ได้ครับต่อแบบงอเข้ามาอย่างเงี้ยก็เป็นสายยาวขอให้เป็นเส้นเดียวกันเข้าใจไหมนะครับโอเคไม่งงนะถ้าเป็นการต่ออนุกรมก่อนอ่านโจทย์นะครับขอแอบลัดคิดตรงนี้นิดนึง C รวม C รวมหน่อยสูตรลัดได้ไหมผลคูณหารผลบวกC คูณกับ 2C หารได้ C บวกกับ 2C ลองบวกเลขคูณเลขดูครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ถ้าเจอ C ตัด C ก็ได้ครับยิ่งดีครับน้องๆครับเรียบร้อยแต่ไม่ใช่เอา C ตัด C เลยนะครับคูณกันก่อนนะครับกลายเป็น 2C กำลัง2ตรงนี้1บวก2เป็น 3C ขึ้นเลยเป็นไงสิ 2C กับ C2 ว่าไงตรงนี้น้องๆตัดเลขนะกำลัง2ตัดเลขไม่ได้เป็นตัวหนึ่งตอนนี้น้องจะได้เป็น 2C ส่วน3ทีนี้ครับมันมีนิดหนึ่งครับหนูลองดูโจทย์นะกำหนดให้อะไรบ้างความจุสมมูลของการต่อครั้งนี้เท่ากับ4ไมโครฟาราดแสดงว่าความจุสมมูลก็เหมือนตัว C รวมนั่นแหละอันเดียวกันบอกมาให้แล้วว่า4ไมโครเขียน4 C รวมเป็น4บอกมาอย่างแจ่มแจ้งครับดังนั้นตัวนี้ครับก็ไม่น่ายากครับเดี๋ยวหนูใช้2ตัดนะครับ2 2 4ตัดแบบนี้ย้าย3จากหารขึ้นไปคูณตึ๊บดังนั้นครับ
ตัว C ของพวกเราครับจะได้6ไมโครฟาราดตัว C นะ6ไมโครฟาราดรู้อะไร C ดังนั้นไอ C1 ใช่ไหม6ไมโครฟาราด C2 6คูณ2เป็น12ไมโครฟาราดเห็นไหมทั้ง C1 และก็ C2 หามาแล้ว ถ้าดูในวงจรงงนะครับเขียนสรุปตรงนี้ C1 คือ6เวลาหนูนำไปใช้ครับจะได้ง่ายโอเคเขียนไว้ก่อนทีนี้ครับสิ่งที่มันกำหนดให้มามีอีก2บรรทัดครับคือความต่างศักย์ V1 เท่ากับ4โวลต์ความต่างศักย์ V2 เท่ากับ2โวลต์ให้มาเฉพาะอีกนะครับทีนี้ครับคำถามคือเขาต้องการหาพลังงานของการเก็บสะสมที่ประจุ C2 ง่ายมาก U เศษ1ส่วน2 CV กำลัง2สูตรนี้ดีกว่าใช้บ่อยถ้าเบอร์2ใช่ไหมห้อย2ห้อย2ห้อย2ขอดูกลิ่นของการแทนค่าของน้องๆหน่อยครับว่าน้องๆเนี่ยจะแทนค่ายังไงสินะครับถ้าจะเบอร์2หมดก็ใส่เบอร์2หมดจริงไหมลองดูครับในไกด์ไลน์มาขนาดนี้แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือเขียนคำตอบลงไปนะครับลองดูครับเอาให้มันเห็นชัดๆดูสิมันจะได้ไหมหน่วยเป็นไมโครจูลนะครับไม่ต้องเปลี่ยนในทั้งสิ้นนะครับลองดูพร้อมนะเอายังยกกำลัง2เลยนะมา C2 ครับ C2 ของทุกท่านครับคือ12นะครับ12ไมโครฟาราด V ต้องเป็น V2 ด้วยเท่ากับ2กำลัง2ตัดเลขอย่างสาสมใจเลยทีเดียวเชียว2 6 12อันนี้2 2 4 4 6 24 24คูณ10กำลังลบ6ตอบสวยๆก็เป็น24ไมโครจูลตอบข้อ2โอเคเป็นไงนะครับก็ไม่ยากจริงไหมครับแค่น้องต้องโฟกัสดีๆว่าเขาถามหาอะไรนะครับหนูจะได้ไปหาเป้าหมายตรงนั้นให้มันเจอนะครับมาครับลุยต่อกันดีกว่าอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับยิ่งทำโจทย์เยอะน้องจะยิ่งได้ประสบการณ์เยอะนะครับเอาละมาครับมาดูข้อที่5กันหลังจากโยกสวิตช์ A ไป B แล้วมีประจุไฟฟ้าอยู่ใน C2 เป็นปริมาณเท่าใดโอ้โหแต่ในเรื่องของตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุนะหลักการครับน้องๆดูจากภาพมันมีสวิตช์โยกได้ภาพที่1เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอซูมให้ดูนะครับภาพที่1เนี่ยหลักการคล้ายๆกับ power bank ของเราในการชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จ power bank สังเกตไหมครับมีการต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าน้องครับไฟฟ้ามันก็จะวนอยู่ในนี้ครับไฟฟ้าก็จะวนแบบนี้วนไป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 อย่างนี้ชาร์จอยู่อย่างเงี้ยชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปเรื่อยเขาเรียกว่าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการอัดประจุวงจรที่สลับเข้า A เนี่ยจะเป็นการอัดประจุอัดไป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 เรื่อยๆแต่พอหนูโยกสวิตช์ลูกหนูโยกสวิตช์ครับไปทางขวามือฟึบ ต่อเข้าตัว B วงจรที่อัดเนี่ยมันจะไม่ได้อัดละมันจะเกิดการคายประจุออกมาละกลายเป็นว่าไอตัว C1 เนี่ยที่มันสะสมเมื่อกี้มันคายครับเพื่อเอามาให้ตัว C2 วนอย่างนี้ครับก็เป็นการคายประจุงั้นสรุปง่ายๆครับวงจรแรกคืออัดประจุสีแดงอีวงจรคือการคายประจุดังนั้นคำถามคือถ้าโยกสวิตช์แล้วเนี่ยค่าความจุของ C2 จะเป็นเท่าไหร่ตอนคายประจุให้ C2 ไปแล้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หลักการของการอัดประจุคล้ายๆหลักการของ power bank ทีนี้ครับขอสนใจกันที่การคายประจุน้องๆครับหลักการของการคายประจุเนี่ยเขาเรียกว่ากฎของการถ่ายเทประจุกฎของการถ่ายเทประจุหลักการคือ 1. ประจุตอนที่เข้ามาประจุก่อนชาร์จจะเท่ากับประจุหลังชาร์จหรือบางคนอาจจะบอกว่าประจุก่อนอัดกับหลังคายมันจะเท่ากัน
นะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยก่อนกับหลังจะต้องเท่ากันพอมันเท่ากันปุ๊บคอนเซปต์ที่2คือความต่างศักย์จะเท่ากันมันจะหยุดคล้ายเมื่อไหร่เมื่อความต่างศักย์เท่ากัน v เท่านะครับ v เท่าจะหยุดถ่ายเทหรือหยุดคลายนั่นเองมันจะหยุดทุกอย่างสมดุลแล้วไงมันจะหยุดเก็บสะสมแล้วอิ่มละเหมือนหนูกินข้าวเยอะๆหนูก็ไม่อยากกินต่อละมันแบบมันนกแก้วแล้วลูกเป็นไงลูกมาคอเห็นไหมนกแก้วมาคอนะครับผมนะมันอิ่มแล้วใครอยากจะไปกินอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องๆรู้คอนเซปต์นี้เอาจดไว้ก่อนนะครับกฎของการถ่ายเทคิวก่อนเท่ากับคิวหลัง2 v เท่าแล้วจะต้องหยุดข้อนี้พี่ต้องใช้เวลาในการอธิบายนิดนึงเพราะว่าเป็นข้อสอบพิเศษโอเคนะเอาละครับคราวนี้ครับเราจะใช้คอนเซปต์นี่แหละที่ค่า v มันเท่ากันที่วงจรคลายนี่แหละวงจรคลายเนี่ยที่มันสับเข้าไปที่ b แล้วเนี่ยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่วิวขอเขียนว่า v เท่ากับ v ก่อน v เท่ากับ v เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเขียนตัวห้อยนะตอนเริ่มต้นคาบเราเรียนสูตรว่าไงนะ q เท่ากับ cv แปลงสูตรเล็กน้อยถ้าพี่ย้ายในส่วนของ c ลงมาพี่จะได้ q ส่วน c เท่ากับ v ถูกไหมงั้นพี่ฟิวจะได้สูตรใหม่ขึ้นมาครับว่า v ของพี่ตอนเนี้ย v ของพี่ตอนเนี้ยมันจะเท่ากับ q ส่วน c เอาละคราวนี้แหละครับเราจะคำนวณแล้วนะ v เท่ากับ q ส่วน v ดูให้ชัด v ตัวนี้ครับพี่ฟิวจะขอคิดที่ vc2 คือของตัวนี้แล้ว v อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือจะเป็น v ของรวม v รวมพี่ไม่เขียน c1 เหรอ c1 กับรวมคืออันเดียวกันเพราะมันอัดใส่ c1 งั้น q รวมมันถูกอัดใส่ c1 แล้วเขียนว่ารวมได้เลยแบบนี้จะคิดง่ายดูสังเกตนะช้อยมีแต่ตัวแปรดังนั้นเนี่ยไม่มีการแทนค่าเลยข้อนี้มีแต่ตัวแปรเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เราสะดวกที่สุดเขียนเลยนะครับ q c q c ห้อยนะห้อย c 2ห้อย c 2ห้อยรวมห้อยรวมโอเคนะครับเรียบร้อยนะน้องๆทางบ้านนะครับทางบ้านทางห้องส่งนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆไปนะครับพี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับจะแทนค่ามาแล้วนะฮะอย่าง QC เนี่ยเราจะต้องเป็นไงหาอยู่แล้วเขาถามว่าประจุไฟฟ้าที่อยู่ใน C2 จะมีค่าเท่าไหร่ตัวนี้แหละครับคือเป้าหมายของโจทย์คือให้เราหา QC2 ดังนั้นตัวนี้เราจะไม่แทนค่าแล้วไงต่อวัยรุ่นไอตัว C2 เนี่ยหนูย้ายขึ้นไปคูณข้างบนนี้เป็นตัว C2 โอเคนะเดี๋ยวก่อนย้ายเราแทนค่านิดนึง Q รวมครับพี่ฟิวต้องบอกว่า Q รวมเนี่ยมันก็คือต้องหาจาก C รวม V รวมใช่ไหมแต่เนื่องจากมันอัดมาใส่ประจุตัวที่1ไอ Q รวมตัวเนี้ยมันก็จะเป็น C1 V1 อันเดียวกันกับ Q รวมตรงนั้นแหละก็จะเป็น C1 V1 ได้เลยเพราะเขาอัดใส่ประจุตัวที่1โอเคนะครับ C รวมมันต่อแบบขนานเห็นไหมครับ C1 กับ C2 ต่อแบบขนานเพราะฉะนั้นบวกกันได้เลย C1 C2 ทันปะ C1 C2 ทีนี้ Q C2 ติดเอาไว้ตรงนี้เราเขียนว่า C2 ได้เลย C2 เขียนได้เลย C2 ย้ายขึ้นไปคูณครับติดแค่ QC2 ที่โจทย์ต้องการก็จะเป็น C1 C2 ส่วนด้วย C1 บวก C2 V ทันไหมมีช้อยยังลองสังเกตช้อยดิหมายังพี่เอา C มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับหมายังมาแล้วครับน้องๆนี่มาแล้วหูคนลุกนะครับมาแล้วกว่าจะมาเห็นไหมครับหลักการนี้ครับก็ถือว่าเป็นหลักการที่แอบจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าอัดประจุตอนแรกแล้วไปคายประจุตอนหลังดังนั้นคิวรวมที่อัดเข้า C1 ก็จะเท่ากับคิวรวม C1 ด้วย
เพราะฉะนั้นเลยทำให้สมการตัวเนี้ยออกมาแบบนี้ครับ น่าจะเป็นเวที่ง่ายที่สุดละของการคำนวณนะครับเอาละทีนี้ครับมาถึงของแถมกันดีกว่าของแถมที่อยากจะแถมให้น้องๆครับคือไฟฟ้ากระแสสัก1ข้อเพราะว่ามันเป็นหลักการที่เหมือนเป็นคู่ขนานกันมาครับเราจะมาดูหลักการของการต่อตัวต้านทานกันเล็กน้อยนะครับมาครับนี่คือสัญลักษณ์ของตัวต้านทานครับ R1 กับ R2 ตัวต้านทานตัว1กับตัว2ถ้าหนูใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปตัว I อย่างเงี้ยคอนเซปต์คือ 1 I รวมจะเท่ากับ I1 เท่ากับ I2 หมด I1 I2 จะเท่ากันหมดแล้วหลักการที่2ครับ V รวมจะเท่ากับ V1 บวก V2 แล้ว3ครับถ้าหนูจะหา R รวมหนูจับบวกกันเลยเห็นไหมครับตรงข้ามกับตัวเก็บประจุระมัดระวังให้ดีนะตรงข้ามกับตัวเก็บประจุการรวม R รวมห้ามสับสนแต่ถ้าหนูตอบแบบขนานนี่ขนานตามช่างไฟในตำนานมาน้องนี่ครับ R1 R2 คู่ขนานแบบนี้ปล่อย I เข้ามา I ขึ้นบนกับลงล่างเห็นไหมขึ้นบนลงล่างแสดงว่า I1 กับ I2 ไม่เท่ากันแน่ๆคอนเซปต์ที่1คือ V รวมจะเท่ากันหมดครับ V1 เท่ากับ V2 ความต่างศักย์เท่ากันถ้าเป็นขนาน2ถ้าหนูจะหา I รวมให้หนูใช้ I1 บวก I2 เห็นไหมครับเอา I1 บวก I2 จะได้ I รวมแล้ว3ครับ3นะถ้าหนูจะหา R รวมใช้เศษ1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R1 บวกได้1ส่วน R2 ไปเรื่อยๆหรือสูตรลัดก็ได้ถ้าสูตรลัดก็จะเป็นผลคูณหารผลบวกแบบนี้เห็นไหมครับมันดูเป็นมิติที่คู่ขนานกันนะครับกับตัวเก็บประจุหลักการมันคือตรงข้ามกันแต่บางคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะครับระมัดระวังให้ดีนะครับกลัวน้องสับสนนะครับทีนี้มันจะมีสูตรที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ครับบ่อยมากเลยครับ V เท่ากับ IR นะครับเป็นสูตรของกฎของโอห์มครับนี่ครับได้ใช้ V คืออะไรความต่างศักย์ I คืออะไรกระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมแปร์ R คืออะไรความต้านทานหรือว่าตัวต้านทานก็ได้หน่วยเป็นโอห์มนะครับอันนี้ตอนม.ต้นก็เรียนกันเห็นไหมทีนี้ครับสิ่งที่โจทย์จะชอบถามเราเนี่ยหลังจากเราคำนวณพวกนี้แล้วเนี่ยคือชอบถามเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับเป็นการถามในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าพี่วิวแถมสูตรให้พลังงานไฟฟ้าครับเราจะมีสูตรอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าน้องเลือกใช้เอา W เท่ากับนะครับ W ครับเท่ากับ QV เปลี่ยน Q ออก W เท่ากับ ITV นี่ ITV W เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R นี่สูตรพวกนี้จำเป็นต้องใช้อันนี้สูตรเสริมนะค่อยว่ากันมาดูโจทย์สักข้อสิก่อนที่เราจะจากกันครับน้องๆข้อนี้ครับมีแบตเตอรี่12โวลต์มีความต้านทานภายใน1โอห์มเขาพูดถึงตรงนี้อยู่ครับต่ออยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีความต้านทาน10โอห์มดังภาพแล้วก็มีตัวต้านทาน10โอห์มอยู่ข้างล่างตรงนี้ต่อแบบขนานกันพลังงานไฟฟ้าในอุปกรณ์ลำโพงที่เราเห็นเนี่ยที่ใช้เวลาไปละ30 วิจะมีค่ากี่จูลโอเคเรียบร้อยรู้อยู่แล้วครับว่าเขาตอบแบบขนานครับดังนั้นครับทุกท่านครับควรจะรวมกันแบบขนานก่อนR รวมแบบขนานเอาผลคูณหารผลบวกได้ไหมนะครับ10เป็น100อันนั้นนะครับผลคูณหารผลบวกข้างล่างเป็นผลบวกนะครับผลบวก10เป็น100อันนี้ก็เป็น20ตัดทอนเล็กน้อยครับR รวมของทุกคนตัดก็จะเป็น5นะครับโอห์มนะครับไม่เห็นนะฮะ5โอห์มนะครับ5โอห์มตรงนี้เขียนไว้ก่อน5โอห์มรวมได้ละ5โอห์มต่อขนานนะทีนี้พวกเราครับอย่าลืมว่า5โอห์มเนี่ยมันไปต่อกับตัวนี้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมต่อกับ1โอห์มข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ฟิวจะมาเข้าสูตรนี้ครับซิกมา E คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าทั้งหมด
เท่ากับ IR ซิกมา IR นะครับซิกมา IR เอาพี่เมื่อกี้พี่สอน VIR จริงๆก็คือสูตรเดียวกันนั่นแหละแต่เราเขียนให้มันเข้าหลักการนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า1ตัวก็เลยต้องเขียนว่า E นะครับจะเขียน VIR ก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรนะครับต่อครับ R ตัวเนี้ยขอนิดนึงขอวงเล็บให้หน่อยเป็น R ใหญ่บวก R เล็ก R ใหญ่คือของวงจร R เล็กคือของตัวแบตเตอรี่นะครับE ครับดังนั้นซิกมา E ของเราครับใส่ไปก่อนเลยว่า12โวลต์คือตัวนี้ซิกมา E I ไม่รู้หรอกครับว่าเท่าไหร่ติดเอาไว้ก้อนคือตัว I R เขาเมื่อกี้คือ5 R เล็กก็คือ1โอห์มใส่เข้าไปครับก็จะเป็น6 12ตัดเล็กๆน้อยครับน้องๆ6 2 12 I เป็นI เป็น2แอมแปร์นะครับ2แอมแปร์ต่อไปครับเราจะมาหา W ครับพลังงานไฟฟ้าครับใช้สูตรว่า W เท่ากับ I กำลัง2 RT นะครับ I กำลัง2 RT ไอตัว I ตัวนี้ครับต้องดูนะครับตอนมันวิ่งมาเนี่ยมันวิ่งมาอยู่ที่2แอมแปร์แบ่งเข้าตรงนี้1แอมแปร์แบ่งเข้าตรงนี้1แอมแปร์ทำไมมันแบ่งเท่ากันเพราะตัวต้านทานมันเท่ากันเลยแบ่งเท่ากันดังนั้นถ้าจะไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ลำโพงตัวเนี้ยหนูต้องใช้ I เป็น1กำลัง2 R เป็น20เพราะเป็นขอโทษ R เป็น10นะครับเพราะว่าเป็นของลำโพงอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วน T ครับไหลผ่านไป30วิหนูคำนวณเล็กน้อยครับเลขง่ายมากครับ10คูณ30ครับก็จะกลายเป็น300ครับคำตอบคือ300จูลเรียบร้อยครับนะครับอันนี้ก็แถมให้อีก1ข้อนะว่ามันเป็นหลักการที่ตรงข้ามกับตัวเก็บประจุนะครับในบางคอนเซปต์นะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆครับก็ได้ทบทวนความรู้เรื่องของตัวเก็บประจุแล้วก็ตัวต้านทานว่ามีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับถ้าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถเข้าไปถามที่ www.etvthai.tv หรือเข้าไปสอบถามที่แฟนเพจ Facebook ของเราได้ที่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้และก็รับชมคลิปย้อนหลังได้ในเว็บของเราได้เลยนะครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เรียนกับพี่ฟิวมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงยันท้ายชั่วโมงครับก็จะได้รับความรู้ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือแล้วทบทวนเยอะๆนะครับใกล้สอบแล้วครับทุกคนสวัสดีครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับสำหรับข้อสอบ A Level วิชาฟิสิกส์ใน EP 2 นะครับถ้าใครที่ดูแล้วยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ที่สำคัญห้ามลืมไปกดติดตามนะครับที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้ของพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับดูนี่ข้อ 1ของงบเอางบมาแต่คำตอบคือคนก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นเหมือนเดิมคำตอบสรุปว่าของบมาช่วยแก้จริงไหมไม่จริงเห็นยังเข้าใจยังที่นักเรียนตอบเพราะนักเรียนใช้อินเทอร์เน็ต